ทุกท่านกับพระศรีรัตนตรัยพร้อมกันนะคะกราบอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์ประเชิญนะคะกราบพุทโธมีนาโถกราบธัมโมมีนาโถกราบสังโฆมีนาโถนิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้เป็นสมาชิกกลุ่มวิปัสสนาวันนี้จะแสดงเรื่องปตาจาราเถรีซึ่งท่านเป็นพระอรหันต์ปตาจาราเถรีรูปนี้มีเรื่องราวที่ควรจะศึกษาทำความเข้าใจหรือนำชีวประวัติของท่านมาพินิจพิเคราะห์พิจารณาเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณาถึงข้อธรรมะซึ่งการที่เราต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเนี่ยมีความทุกข์แต่ในชีวิตของคนเราเนี่ยก็มีวิบากกรรมหลากหลายท่านมีอุปนิสัยที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ซึ่งท่านบำเพ็ญบารมีมาแสนกับแสนกันอาจจะยิ่งกว่านั้นก็ได้เท้าความไปถึงอดีตการสมัยพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตระแล้ววีรกรรมของปตาตาราเถรีเนี่ยก็เป็นที่กล่าวฝันเป็นที่นำมาเทศน์นำมาบรรยายกว้างขวางเลยทีเดียวถ้าผู้ที่อยู่ในวงการธรรมะนี้ก็คงจะได้ยินได้ฟังมาไม่มากก็น้อยเรื่องของเรื่องของนางปตาจาราอ้างอิงพระไตรปิฎกเล่มที่20พระไตรปิฎกเล่มที่20อังคุตรนิกายเอกนิบาตทุกกนิบาตติกนิบาตข้อ150ข้อความภาษาบาลีว่าเอตทัคคังภิกขเวมะมะสาวิกานังภิกขุนีนังวินยธารานังยะทิทังปตาจารังแปลความภาษาไทยว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระปตาจาราภิกษุณีเลิศกว่าภิกษุณีสาวิกาของเราผู้ทรงพระวินัยท่านเป็นพระเถรีที่เมื่อบวชแล้วเป็นภิกษุณีท่านก็เป็นผู้เลิศในทางพระวินัยของภิกษุณีนะบุญบารมีของพระนางปตาจาราเถรีนะก็เป็นผู้สร้างบุญบารมีมาในสมัยพระเจ้าทรงพระนามว่าปทุมมุตระเนี่ยได้เป็นธิดาของพระเจ้ากิกิพระเจ้ากรุงพาราณสี
แล้วก็มีพี่น้อง7 คนเป็นเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยกลับมาเกิดในสมัยของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยพี่น้อง7 คนเนี่ยกลับมาเกิดในสมัยของพระพุทธเจ้านี่พร้อมกันหมดเลยประกอบด้วย1พระเขมาเถรี2พระอุบลวรรณาเถรี3พระปตาจารางเถรี4พระกิสาโกธมี5พระธรรมทินาเถรี6พระกุณฑลเกษี7นางวิสาขาได้กล่าวไปแล้วในในวันนี้จะบรรยายพระปตาจาราเถรีข้อความปรากฏในอรรถกถาธรรมบทภาคที่4เรื่องปตาจารามเถรีพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพระปตาจาราเถรีตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าโยจะวัสสตังคีเวดังนี้เป็นต้นดังได้สดับมานางปตาจาราเป็นธิดาของเศรษฐีผู้มีทรัพย์40 โกฏในกรุงสาวัตถีมีรูปงามในเวลาที่นางมีอายุ16 ปีมารดาบิดาเพื่อจะรักษานางไว้เรียกว่าไม่ให้หนุ่มๆมาระแคะระคายได้จึงให้นางอยู่บนปราสาทชั้น7แต่ถึงกระนั้นก็ยังเผลอไผลจนได้มีคนรับใช้ซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยก็คือยังมีช่องอยู่นะคนรับใช้ซึ่งเป็นผู้ชายก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าก็คือไว้ใจว่าก็คงจะคนรับใช้ที่เป็นผู้ชายก็คงจะไม่มีอะไรนะแต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ใกล้กันก็เหมือนน้ำมันอยู่ใกล้ไฟยิ่งรักษาเท่าไรประคบประคองเรียกว่าเหมือนไข่ในหินยังไงก็เผลอเรียกว่าพลาดจนได้นะนางสมัครรักใคร่กับคนรับใช้อืมซึ่งเป็นชายหนุ่มอืมเมื่อความรักได้สุกงอมมากขึ้นเมื่อถึงเวลานางก็เป็นสาวสวยพ่อแม่ก็จะหาผู้ชายมีชาติเสมอกันก็จะมากำหนดวันแต่งงานเนี่ยว่ากำหนดแต่งงานนางก็เลยบอกคนใช้ที่เป็นผู้ชายบอกว่าเขากำหนดอย่าพ่อแม่ของฉันเนี่ยได้ยกฉันให้ตระกูลโน้นแล้วนะจะแต่งงานแล้วนะใกล้เข้ามาแล้วงานแต่งงานใกล้เข้ามาแล้วถ้านายรักฉันก็ต้องพาฉันหนีไปถ้าเมื่อแต่งงานแล้วต่อให้มีนายเนี่ยมีเครื่องบรรณาการเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมไม่สามารถจะมีบทบาทอะไรได้ตกลงคนรับใช้หนุ่มนี่ก็บอกว่าถ้างั้นเราก็นัดแนะกันว่าฉันจะออกไปนอกเมืองแล้วเธอก็ตามไปพบฉันที่นี่นะนัดแนะกันเรียบร้อยแล้วก็ผู้ชายก็ออกไปนอกเมืองนางปตาจาราก็ปลอมตัวเป็นนางทาสีเป็นคนใช้ไปตักน้ำนุ่งผ้าปอนนุ่งผ้าแบบคนใช้นะก็ถือหม้อน้ำทำทีเรียกว่าปลอมเป็นคนใช้น่ะไปตักน้ำคนในเรือนก็
ไม่ได้สังเกตว่าธิดาเศรษฐีนี่ได้ปลอมคนเป็นคนใช้นี่หนีออกจากบ้านไปแล้ว ก็ไปเจอกับชายหนุ่มซึ่งเป็นคนรับใช้ในบ้านก็หนีไปด้วยกัน ไปออกไปต่างจังหวัดไปไกลนะก็ไปทำไร่ไถนาอยู่ต่างจังหวัดนะด้วยอานุภาพของความรักนะมันก็มีอานุภาพมากทำให้ไม่นึกถึงความลำบากถึงแม้ว่าจะลำบากคนกัดกินก้อนเกลือนางก็ทนได้อาศัยการอยู่ร่วมกันมานานนางก็ตั้งท้องมีครรภ์ผู้เกิดในครรภ์จะตั้งขึ้นในท้องเมื่อใกล้คลอดนางก็บอกว่านางมีความประสงค์จะกลับไปคลอดที่บ้านก็ให้สามีเนี่ยพานางกลับไปทางฝ่ายผู้ชายก็บอกว่าโอ้ไม่ได้หรอกพ่อแม่ของเธอเจอฉันก็คงจะจับฉันเป็นชิ้นๆน่ะคงไม่เอาฉันไว้แน่ไม่ยอมพาภรรยากลับไปภรรยาเห็นว่าสามีไม่ยอมทำตามก็เลยหนีไปพอสามีไปทำไร่ไถนาก็หนีไปปิดประตูบ้านแล้วก็หนีทั้งที่ท้องแก่ใกล้คลอดแหละก็สั่งคนบ้านใกล้เรือนเคียงบอกว่าถ้าสามีฉันมาถามแล้วก็บอกว่าฉันกลับไปบ้านเกิดไปคลอดลูกนางก็หนีมาได้สักระยะหนึ่งสามีก็กลับมาบ้านก็ถามคนเพื่อนบ้านก็บอกว่านางกลับไปบ้านแล้วไปคลอดลูกเพราะรีบตามมาคงจะไปได้ไม่ไกลละหญิงท้องแก่เดินอุ้ยอ้ายก็ตามไปทันกลางทางตามไปกลางทางก็ให้กลับก็ไม่ยอมกลับก็เอ้าไปก็ไปพอไปได้หน่อยก็เกิดเจ็บท้องก็คลอดลูกตามทาง คลอดลูกเสร็จแล้วก็คิดว่าโอ้กะว่าจะไปคลอดที่บ้านครับคลอดตามทางซะแล้วจิตที่จะไปคลอดที่บ้านนี่ก็ไม่สำเร็จละก็เลยกลับเนี่ยว่าสาวกบารมีญาณยังไม่แก่กล้าเนี่ยทำให้นางคลอดลูกตามทางก็เลยกลับไปบ้านเมื่อคลอดลูกแล้วก็กลับไปบ้านก็อยู่ต่อมาก็ท้องอีกเป็นท้องที่สองนะก็เหมือนเดิม พอเวลาใกล้คลอดก็ขอร้องสามีให้กลับไปบ้านจะไปคลอดลูกที่บ้านสามีก็ไม่ยอมไปเหมือนเดิมพอสามีไปทำงานที่ไร่ก็แอบหนีมาเหมือนเดิมแหละปิดประตูบ้านแล้วก็หนีมาต่างคนบ้านใกล้เรือนเคียงบอกว่าถ้าสามีมาถามก็บอกว่านางไปบ้านและไปคลอดลูกสามีกลับมาก็ถามมาอ้าวภรรยาไปไหนเพื่อนบ้านก็บอกนางกลับไปบ้านไปคลอดลูก ก็รีบตามมาทีนี้เดิมอาจจะคราวนี้อาจจะไปได้ไกลหน่อยนะไปไกลหน่อยเขาคือเข้าไปในดงในป่าเมื่อเจอก็บอกว่าให้กลับนางก็ไม่ยอมกลับยืนยันจะไปท่าเดียวไปก็ไปพอไปถึงกลางทางนางก็ลมกัมมัชวาตเจ็บท้องปั่นป่วนก็แล้วก็ฝนตกอืมฝนตกลงมาเหมือนวันเนี้ยวันนี้ก็ฝนตก ภรรยาก็เลยบอกว่าไปหากิ่งไม้มาทำร่มให้หน่อยฝนตกเสร็จแล้วก็ทางสามีก็ไปตัดกิ่งไม้กำลังจะมาทำร่มให้ภรรยาซึ่งกำลังเจ็บท้องอยู่สามีก็ไปตัดกิ่งไม้อยู่บนจอมปลวก
ปรากฏว่ามันปวกมันมีงู งูมันก็กัดเอาล้มตึงเลยแสดงว่าเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมากก็กัดแบบล้มตายทันทีเลยนะตายอยู่บนจอมปลวกนั่นเอง ส่วนนางปตาจารานี่ก็เจ็บท้องสามีก็หายไปไหนก็ไม่รู้นางก็เลยคลอดลูกด้วยความลำบากคลอดออกมาแล้วก็ฝนก็ตกพำทั้งคืนทั้งกลางคืนด้วยนะ ความที่ฝนตกทั้งคืนเนี่ยนางก็มีลูก2 คนนางก็คล้ายๆว่าเอามือยันเข่าเรียกว่าคร่อมลูก2 คนไว้ไม่ให้โดนฝนนะนางก็ฝนก็ตกทั้งคืนคลอดลูกใหม่ก็เสียเลือดไปมากฝนก็ตกพำก็นางก็เลยคล่อมลูกไว้ไม่ให้ลูกเปียกฝนเพราะนางคลอดลูกมาเสียเลือดมากนางก็เลยตัวซีดเหลืองพอเช้ามาก็พอมีแสงแล้วก็อุ้มลูกคนเล็กคนหนึ่งแล้วก็จุงลูกคนโตเดินไปบอกว่าไปหาพ่อเดินไปทางนี้แหละก็เดินตามไปได้หน่อยก็ไปเจอสามีนอนตายอยู่บนจอมปลวกนะโอ้โหเศร้าโศกเสียใจเพราะเราเป็นสาเหตุทำให้สามีต้องมาตายแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็เดินต่อไปเดินต่อไปก็ไปเจอแม่น้ำอาจีรวดีแม่น้ำอาจีรวดีก็เป็นแม่น้ำใหญ่ลึกเพราะฝนตกทั้งคืนมีน้ำป่าไหลหลากมาแล้วก็นางก็เลยไม่สามารถที่จะข้ามน้ำโดยอุ้มลูกและจูงลูกได้นะเพราะน้ำก็ประมาณแค่คอนะนางก็เลยเรือก็ไม่มีนางก็เลยให้ลูกคนโตเนี่ยอยู่ฝั่งนี้บอกหนูอยู่ฝั่งนี้นะเดี๋ยวแม่จะเอาน้องข้ามไปฝั่งนู้นก่อนอ่เด็กนี่ก็ยืนอยู่ริมตลิ่งนางก็อุ้มลูกมาเอาลูกเทินหัวไปถึงฝั่งนู้นก็หักกิ่งไม้รองแล้วก็ให้เด็กนอนบนใบไม้ก็กลับมาจะมารับลูกคนโตอีกฝั่งหนึ่งเมื่อถึงกลางแม่น้ำเหยี่ยวเฉียวลูกไก่นะมันก็บินวนอยู่แถวนั้นมันก็เห็นเด็กตัวแดงๆก็นึกว่าชิ้นเนื้อก็เลยบินโฉบลงมาจะมาโฉบเอาเด็กนางปตาจาราเห็นเหยี่ยวกำลังโฉบลงมาก็ยกมือขึ้นไล่ทำเสียงสู้ไล่เหยี่ยวก็ไม่ได้ยินมันก็โฉบเอาเด็กไปส่วนส่วนลูกคนโตที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเห็นแม่ยกมือส่งเสียงร้องก็ความที่เป็นเด็กไร้เดียงสาก็นึกว่าแม่เรียกก็โดดต่อมลงไปในน้ำยังไม่รู้ว่าน้ำคืออะไรโดดต่อมลงในน้ำกันน้ำก็พัดแรงนะก็พัดไปเลยหายไปเลยนางก็หมดแล้วลูก2 คนลูกคนเล็กก็ถูกเหยี่ยวเฉียวโฉบเอาไปกินแหละแล้วก็ลูกคนโตก็จมน้ำหายไปเลยน้ำพัดหายไปสามีก็เสียชีวิตไม่เหลือใครแล้วอ่า
ไปหาพ่อหาแม่นี่ที่เมืองพาราณสีเนี่ยพอไปถึงก็เจอผู้ชายเดินสวนทางมา ก็ถามมาลุงรู้จักเศรษฐีชื่อนี้ไหมบ้านอยู่ถนนนั้นลุงคนนี้ก็บอกว่าไม่นางอย่าถามเลยถ้ารู้จักตระกูลอื่นก็ถามคนอื่นเถอะอย่าถามเลยตระกูลเนี้ยฉันไม่รู้จักคนอื่นหรอกฉันรู้จักตระกูลนี้ตระกูลเดียวก็ฉันก็จะถามบ้านนี้แหละไม่อยากบอกเลยอ้าวทำไมไม่อยากบอกอ่ะบอกมาเถอะมีอะไรเธอนางเห็นควันที่เขานั่นน่ะเหมือนคล้ายๆเผาศพอ่ะเห็นไหมบอกเห็นนั่นน่ะควันก็กำลังขโมงนี่น่ะมันเยอะมากเลยนั่นแหละท่านเศรษฐีแล้วก็ภรรยาเศรษฐีแล้วก็บุตรของท่านเศรษฐีเมื่อคืนเนี่ยฝนตกมีลมแรงอ่าพัดบ้านเศรษฐีพับลงมาหมดเลยทั้งเศรษฐีบรรภรรยาเศรษฐีทั้งลูกชายเศรษฐีเนี่ยเสียชีวิตหมดทั้งบ้านเอาเขาเผาบนเชิงตะกอนเดียวกันนางเห็นควายกับควันกำลังพวยพุ่งอยู่นั้นไหมเท่านั้นแหละนางก็สติแตกเลยความที่นางสูญเสียการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่เนี่ยคนที่จะสูญเสียมากกว่านางปตาจาราเนี่ยคงจะไม่มีอะนะไม่มีใครเจอมรสุมที่มันเข้ามากระหน่ำขนาดนี้นะมาคิดตามไปแล้วนี่ก็ชวนให้เอ่อรู้ซึ้งถึงความทุกข์ของนางนะว่านางสูญเสียทีละสเต็ปนะสูญเสียครั้งแรกก็สูญเสียสามีสูญเสียครั้งที่สองก็มาสูญเสียลูกคนเล็กสูญเสียครั้งที่สามลูกคนโตสูญเสียครั้งสุดท้ายพ่อแม่พี่ชายซึ่งเขากำลังเผาบุญเชิงตะกอนเดียวกันนางสติแตกนะในขณะนั้นนางไม่รู้สึกถึงผ้าที่นุ่งซึ่งได้หลุดนะผ้าหลุดก็ไม่รู้นะสติแตกไปแล้วก็เป็นคนเปลื่อยเป็นคนเสียสติไปแล้วภาษาบาลีว่าสาตัดสมิงคเนนิวัฏฐวัฏถังปตะมานังนะสัญชานันตีในขณะนั้นนางปตาจารานั้นไม่รู้สึกอยู่ซึ่งผ้าที่นุ่งที่ตัวนุ่งเนี่ยตกไปผ้าหรือก็ไม่รู้เดินไปเดินไปก็เป็นคนวิกลจริตนะร้องไห้คร่ำครวญรำพันเบินเพ้อเซสวนไปว่าบุตรสองคนของเราตายเสียแล้วสามีของเราก็ตายเสียทางเปลี่ยวมารดาบิดาและพี่ชายก็ถูกเผาบนเชิงตะกอนอันเดียวกันแล้วก็บ่นเพ้อไปอย่างงี้นะพวกเด็กๆก็เข้าใจว่านางเป็นคนบ้านะนางไม่รู้เพราะนางไม่นุ่งผ้าพวกเด็กๆก็เลยเอาอยากเยื่อบ้างฝุ่นบ้างโปรยลงบนศีรษะของนางเอาก้อนดินกว้างบางนะอันนี้ก็คือคงเป็นเด็กๆกันนะทำอะไรเห็นเป็นคนบ้าคนบอมาก็จัง
อบแกล้งอันนี้ก็เป็นสัญชาตญาณของเด็ก เด็กเกเรเนี่ย เด็กไม่ค่อยจะรู้เรื่องรู้ราวอะไรนั่นเอาก้อนดินกว้างบ้างพระศาสดาประทับแสดงธรรมอยู่ในถ้ำกลางบริษัทสี่ในเชตวันมหาวิหาร พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นนาง พิจารณาเห็นว่านางผู้นี้บำเพ็ญบารมีมาแสนกับ สมบูรณ์ด้วยอภินิหารกำลังเดินมา พระองค์ทรงทำหรือเนรมิตให้นางเดินมาที่วัดให้นางเดินเข้ามาในวัดนางมุ่งหน้ามาเข้ามาวัดนะพวกเด็กๆก็ห้าม พวกคนที่กำลังนั่งฟังธรรมมันก็ห้ามคนบ้าอย่าเข้ามาพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมพยายามกันพระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่าห้ามนางเลยปล่อยให้นางเข้ามานางก็เดินมาสะซัดโซเซเดินมายืนต่อหน้าพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าคนก็คงจะมองกันเป็นตาเดียวกันนะเนี่ยคนบ้าเดินดอกแดกเข้ามาแล้วก็พระเจ้าก็บอกว่าอย่าไปห้ามนางให้นางเดินเข้ามาเดินมายืนอยู่หน้าพระพักตร์พระผู้มีพระเจ้า ในขณะนั้น พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ดูก่อนน้องหญิง เธอจงกลับได้สติเถิด ภาษาบาลีว่าสติงปฏิละภะภักคินิดูก่อนน้องหญิง เธอจงกลับได้สติด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า นางจึงกลับได้สติ เมื่อพอนางได้สติแล้วนางก็รู้ว่านางไม่มีผ้านุ่งก็เลยเกิดความละอายก็เกิดฮิริโอตปปะนั่งกระโยงอย่านั่งเอามือปิดกอดเข่าปิดอวัยวะที่ควรปกปิดนะลำดับนั้นบุรุษคนหนึ่งได้โยนผ้าห่มให้นางก็เอาผ้านั้นไปห่มก็คงจะคุมตัวทั้งหมดเลยนะผ้าห่มก็คงจะเป็นผืนใหญ่นะนางก็เลยห่มผ้านั้นคุมตัวทั้งหมดก็ปกปิดอวัยวะร่างกายได้เรียบร้อยเมื่อห่มผ้าเรียบร้อยแล้วก็ถวายบังคมพระศาสดาด้วยเบญจางคประดิษฐ์แทบบาทมูลพระผู้มีพระภาคเจ้ากราบทูลว่าขอพระองค์จงเป็นที่พึ่งแก่หม่อมฉันเถิดพระเจ้าค่ะแล้วก็รายงานว่าเหยี่ยวเชียวบุตรคนเล็กไปบุตรคนโตก็ถูกน้ำพัดไปสามีก็ตายที่ทางเปลี่ยวบิดามารดาพี่ชายถูกเรือนทับเขาเผาบนเชิงตะกอนเดียวกันก็รายงานให้ทราบที่มาที่ไปเป็นยังไงถึงกติแตกเดินโซซัดโซเซมาขนาดนี้พระศาสดาตรัสว่าอย่าคิดเลยปตาจาราเธอมาสู่สำนักของเราผู้สามารถผู้เป็นที่พึ่งของเธอได้แล้วเหมือนอย่างว่าน้ำตาของเธอที่ไหลออกเนี่ยผู้ร้องไห้อยู่
ในวัฏฏะสงสารเนี่ยในเวลาที่สูญเสียปิยชนมีบุตรเป็นต้นเนี่ยสูญเสียคนรักไปน้ำตาของเธอที่ไหลออกมาในวัฏฏะสงสารอันยาวนานมาเนี่ยยังมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่นะตัดเป็นพระพุทธเจ้าตัดเป็นคาถาว่าอันนี้เป็นภาษาไทยนะน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่มีประมาณน้อยน้ำตาคนผู้อันทุกข์ถูกต้องนะเศร้าโศกไม่ใช่น้อยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรนั้นเพราะเหตุไรเธอจึงประมาทอยู่อันนี้พูดถึงคนทั่วๆไปนะคนที่อันถูกต้องอะไรก็แล้วแต่นะมีความทุกข์ร้องไห้สูญเสียคนรักไปหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ร้องไห้เศร้าโศกเสียใจรำพึงรำพันเนี่ยน้ำตาก็ไหลออกในวัฏฏะสงสารอันเนี่ยยิ่งด้วยแสนกลับเนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรแสดงว่าคนเรานี่ก็เวียนตายเวียนเกิดมามากมายจะนับไม่ถ้วนนะอันนี้ก็เป็นข้ออุปมาอุปไมยเมื่อศาสดาตรัสอนามะตักขะปริยายอยู่อย่างนี้นะอนามะตักขะปริยายก็คือวัฏฏะสงสารอันบุคคลไปตามอยู่รู้ไม่ได้แล้วคือไม่รู้ว่าการเวียนตายเวียนเกิดของสัตว์ของตัวเราเนี่ยไม่รู้มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่แล้วมันจะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่นั่นแหละว่าอนามตักขะปริยายคือวัฏฏะสงสารที่มันยาวไกลมันไม่รู้ว่ามันเงื่อนมันอยู่ไหนนะแล้วก็ปลายมันอยู่ไหนมันรู้ไม่ได้วัฏฏะสงสารมันยาวมากไม่มีที่สิ้นสุดเลยความโศกในสรีระของนางก็ถึงความเป็นสภาพเบาบางก็อาจจะได้บุญบารมีของนางแล้วนะได้ฟังพระธรรมเทศนาดังนี้แล้วพระศาสดาทรงทราบนางผู้มีความสุขเบาบางแล้วทรงเตือนอีกว่าปตาจาราขึ้นชื่อว่าปิยชนมีบุตรเป็นต้นไม่อาจเพื่อจะเป็นที่ต้านทานไม่อาจเป็นที่พึ่งหรือเป็นที่ปกป้องกันของบุคคลผู้ไปสู่ปรโลกได้เพราะฉะนั้นบุตรเป็นต้นเหล่านั้นถึงมีอยู่ก็ชื่อว่าย่อมไม่มีเลยทีเดียวช่วยอะไรไม่ได้นะส่วนบัณฑิตชำระศีลแล้วควรชำระทางที่ยังสัตว์ให้ถึงพระนิพพานของตนเท่านั้นเมื่อจะทรงแสดงธรรมได้ตรัสพระคาถานี้ว่าณสันติปุตตาตานายะณปิตาณปิพันธวาอันตะเกนาทิปปันนัสสะนัตถิยาติสุตานาตาเอตมัตถะวสังยตวาปันดิโตศีละสังวุโตนิพพานะขมนังมัคคังกิปะเมวะวิโสทะเยแปลภาษาไทยว่าบุตรทั้งหลายไม่มีเพื่อต้านทานบิดาก็ไม่มีเพื่อต้านทานถึงพวกพ้องก็ไม่มีเพื่อต้านทานเมื่อบุคคลถูกความตายครอบงำแล้วความต้านทานในญาติทั้งหลายไม่มีบัณฑิตทราบอำนาจประโยชน์นั้นแล้วสำรวมในศีลพึงชำระทางไปพระนิพพานโดยเร็วเถิดเนี่ยพูดถึงว่าเมื่อคนไปสู่ปรโลกเนี่ยนะใครก็ช่วยไม่ได้นะไม่จำเป็นต้องอายุมากนะอายุน้อยก็มีอย่างเด็กของลูกนางปตาจาราเนี่ยก็เกิดแค่วันหนึ่ง2 วันเท่านั้นเองก็ตายลูกคนโตก็อาจจะได้สักขวบ2 ขวบมันก็ตายสามีของนางก็ตาย
พ่อแม่ของนางก็ตายพี่ชายนางก็ตาย บ้านก็พังนางก็ไม่เหลืออะไรแล้วก็เพราะเหตุนั้นน่ะนางจึงไม่ไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงเป็นใยแหละจบพระธรรมเทศนานางปตาจาราเผากิเลสมีประมาณเท่าฝุ่นในแผ่นดินใหญ่นะตั้งอยู่ในพระโสดาปัตติผลบรรลุเป็นพระโสดาบันชนเราอื่นเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น เมื่อนางบรรลุเป็นพระโสดาปัตติผลแล้ว นางก็ขอบรรพชาอุปสมบทพระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตให้นางส่งนางไปสู่สำนักภิกษุณีบรรพชาอุปสมบทแล้วเป็นภิกษุณีแล้วอุปสมบทแล้วปรากฏชื่อว่าปัตตาจารามเพราะนางกลับความประพฤติได้ความหมายของคำว่าปัตตาจารามก็มาจากคำว่าปฏิซึ่งปฏิบทหน้าปฏินี่เขาเรียกว่าปฏิบทหน้าปฏิเฉพาะตอบทวนกลับแล้วก็แปลในที่นี้แปลว่ากลับอาจาระเพราะนางมีอาจาระอันกลับแล้วถ้าชื่อของนางเนี่ยแปลตามลักษณะว่านางมีอาจาระอันกลับแล้วมาจากปฏิกับอาจาระก็เลยชื่อว่าปตาจาราภิกษุณีอยู่มาวันหนึ่งภิกษุณีเนี่ยนะก็ไปบิณฑบาตกลับมาก็มาล้างเท้าเอาน้ำเทเอาน้ำเทในที่นี้ก็จะเป็นหม้อน้ำหรือกระบวยตักน้ำอะไรกันแหละก็ตักน้ำแล้วก็มาล้างเท้าตักน้ำครั้งที่หนึ่งเทลงไปล้างเท้าน้ำก็ไหลไปได้หน่อยหนึ่งแล้วก็ขาดมันก็ซึมลงไปในดินครั้งที่สองก็ตักลงไปก็เทล้างเท้าครั้งที่สองน้ำก็ไปไกลกว่าเดิมหน่อยหนึ่งแล้วมันก็ขาดมันก็ซึมแห้งลงไปในดินหนังก็ตักอีกเป็นครั้งที่สามแล้วก็เทลงไปที่เท้าล้างเท้าครั้งที่สามน้ำก็ไปไกลกว่าเดิมแล้วมันก็ซึมหายแห้งไปในดินนางพิจารณาดังนั้นเห็นแล้วก็เป็นคิดเป็นธรรมะนะพิจารณาเป็นธรรมะว่ากำหนดเป็นอารมณ์คือเอาน้ำล้างเท้าเนี่ยเป็นอารมณ์เอ๊ะครั้งที่หนึ่งน้ำมันก็ไหลไปแต่มันก็ขาดหายไปครั้งที่สองมันก็ไปได้ไกลกว่าแล้วมันก็ขาดหายไปครั้งที่สามมันก็ไปได้ไกลกว่าแล้วมันก็ขาดหายไปนางก็มีความคิดว่าสัตว์เหล่านี้ตายเสียในปฐมวัยก็มีเหมือนน้ำที่เราเทลงไปครั้งแรกบางคนก็ตายเสียในเวลากลางคนเหมือนน้ำที่เราเทลงไปครั้งที่สองซึ่งไหลไปกว่าไกลกว่าเดิมบางคนก็ตายในปัจฉิมวัยคือแก่นะตายตอนแก่ตายเหมือนน้ำที่เราเทลงไปครั้งที่สามมันก็ไหลไปไกลกว่าเดิมก็พิจารณาธรรมะอย่างนี้นะนี่เกิดปัญญาแล้วนะแค่เห็นน้ำนี่นะแค่เทน้ำล้างเท้าเนี่ยนะก็พิจารณาเกิดปัญญาพิจารณาว่าชีวิตคนเรามันไม่จีรังยั่งยืนนะเนี่ยนะบางคนก็ตายตั้งแต่เป็นเด็กบางคนก็ตายตอนวัยกลางคนบางคนก็ตายตอนแก่นี่ก็ได้ความคิดเพราะว่านางนี่เห็นความตายมาจะเลยประสบกับตัวเองเลยนะทั้งสามีเอ่ยลูกเอ่ยพ่อแม่พี่ชายมาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย
ประสบความสูญเสียชนิดยิ่งใหญ่มากนะแล้วก็เป็นบุญบารมีของนางนั่นแหละซึ่งจะต้องให้มีเหตุการณ์เป็นไปอย่างนี้อย่างนี้เป็นไปนางก็มาบวชแล้วก็พิจารณาพระบรมศาสดาประทับนั่งในพระคันธกุฎีทรงแผ่รัศมีไปเป็นดังว่าประทับยืนตรัสอยู่เฉพาะหน้าของนางตรัสว่าปตาจารางข้อนั้นอย่างนั้นที่เธอพิจารณานั่นแหละถูกแล้วโดยว่าความเป็นอยู่วันเดียวก็ดีขณะเดียวก็ดีของผู้เห็นความเกิดและความเสื่อมแห่งรูปนามขันธ์ห้าประเสริฐกว่าความเป็นอยู่100 ปีของบุคคลผู้ไม่เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปแห่งรูปนามขันธ์ห้าเมื่อจะตรัสพระธรรมเทศนาพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าก็ผู้ใดไม่เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมอยู่พึงเป็นอยู่100 ปีความเป็นอยู่สิ้นวันเดียวของบุคคลผู้เห็นความเกิดความเสื่อมประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ของผู้นั้นญาติโยมทั้งหลายพิจารณาเรื่องนี้แล้วก็พิจารณาตามไปนะในการจบพระธรรมเทศนานางปตาจารังบรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพิจารณาเรื่องนี้แล้วได้ข้อคิดอะไรบ้างเมื่อฟังเรื่องราวของนางปตาจารางก็มาคิดเปรียบเทียบว่าคนบางคนในปัจจุบันนี้ก็มีการสูญเสียแต่การสูญเสียของบุคคลบางคนเนี่ยก็ยังมีเว้นระยะลูกตายเลยก็มีลูกตายตอนเล็กๆก็มีสามีตายเลยก็มีพ่อแม่ตายพี่ชายตายก็มีแต่ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยตายกันทีละคน2 คนแล้วก็ห่างระยะห่างกันก็ยังพอทำใจได้นะอาจจะปี2 ปี5 ปี10 ปีทยอยตายไปแต่นางปตาจารานี่มาลุมมาตุ้มเลยเนี่ยมาชนิดที่ว่าติดกันเลยนางไม่ได้ตั้งตัวแล้วก็นางก็ทนไม่ไหวแล้วใครโดนแบบนั้นก็คงจะน่าจะเออคงจะมันไม่รู้นะก็เองแล้วกันนะนางประสบวิบากกรรมขนาดใหญ่หลวงมากในชีวิตถึงบอกว่าคนที่สูญเสียคนรักไปแล้วสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับนางปตาจารังเนี่ยก็คงจะไม่มีอีกแล้วแบบเนี้ยนะหรืออาจจะมีแต่ก็เหตุผลของแต่ละคนหรือกรรมของแต่ละคนเนี่ยสร้างกรรมมาไม่เหมือนกันเนี่ยนางปตาจารานี่ก็สร้างบุญบารมีมามากมายแล้วก็พบสุดท้ายของนางนี่ก็เสวยวิบากกรรมอันเป็นอกุศลกรรมที่มันหนักหนาสาหัสมากนะจนผลที่สุดนางก็ตัดทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยบุญบารมีที่เคยสั่งสมมานานแล้วนางก็ตั้งความปรารถนาว่าจะเป็นเลิศเป็นภิกษุณีผู้เลิศในด้านทรงพระวินัยด้วยนะต่อมานางก็มีคุณสมบัติอย่างนั้นทรงพระวินัยอย่างยอดเยี่ยมรู้ทุกสิกขาบทนะสำหรับภิกษุณีนะศีลของภิกษุณีเนี่ยนางทรงจำไม่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนางก็เลยได้ตำแหน่งเอตทัคคะเป็นเลิศกว่า
ภิกษุณีทั้งหลายผู้ทรงพระวินัยก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงอย่างหนึ่ง แต่วิบากกรรมของนางเนี่ยมันหนักหนาสาหัสจริงๆนางก็เกิดเป็นลูกเศรษฐีนะทำไมชีวิตของคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยก็เป็นลูกเศรษฐีอยู่ดีๆเนี่ยแทนที่จะแต่งงานกับเศรษฐีด้วยกัน ไม่ต้องทำงานอะไรสบายแต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้นนะเพราะว่ากรรมของคนเราเนี่ยสร้างมาอย่างนั้นนะเกิดเป็นลูกเศรษฐีนะก็ยังหนีตามสามีไปลำบากลำบนลำบากระกำเนี่ยสูญเสียประสบกับความสูญเสียแต่ผลสุดท้ายบั้นปลายชีวิตของนางก็หลุดพ้นอืมหลุดพ้นเพราะว่าคนที่ก็ไม่ใช่ว่าจะหลุดพ้นกันได้ง่ายๆนะเมื่อไปดูประวัติของนางแล้วก็ทำบุญมามาก แล้วนางก็ทำบุญมาร่วมกันกับพี่น้อง7 คนทั้ง7 คนเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าบวชเป็นภิกษุณีแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์6 คนในสมัยของพระเจ้าทรงพระนามโคดมพระเจ้าของเราเนี่ยมีแต่นางวิสาขาคนเดียวเท่านั้นน้องเล็กนะซึ่งไม่ได้บวชแล้วก็ไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ที่เหลือ6 คนเนี่ยนะก็คงจะบำเพ็ญบารมีมานั่นแหละพอๆกันนะแต่ว่าต่อจากนั้นเนี่ยก็ต่างคนต่างไปแต่ผลสุดท้ายทำไมชาติสุดท้ายเนี่ยทำไมมาเกิดในพระเจ้าของเราในยุคเดียวกันและต่างคนก็หมดเวรหมดกรรมนะหลุดพ้นแล้วบวชเป็นภิกษุณีแต่ในบรรดาพี่น้อง6 คน6 คน7 คนเนี่ยก็มีคนที่ประสบข้อกรรมคล้ายๆกันอย่างนางบนวรรณาเสรีบวชเป็นภิกษุณีแล้วก็เสมอวิบากกรรมนางตาจาราเสรีนี่ก็หนักสุดเลยนะแล้วก็นางกุณฑลเกษีกุณฑลเกษีก็คล้ายๆกันแต่ยังไม่หนักหนาขนาดนี้แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็คือกีสาโคตมีนี่ก็ลูกตายเหมือนกันกีสาโคตมีก็เป็นเอ่อสะใภ้เศรษฐีเหมือนกันมีลูกคนแรกสูญเสียลูกไปก็ผลที่สุดนางก็บวชเป็นภิกษุณีแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์แต่นางปตาจาราเทรีเนี่ยพิจารณาเนี่ยบุญบารมีเนี่ยสาวกบารมีญาณเนี่ยคงจะแก่กล้าแล้วนะเมื่อถึงเวลาแล้วนางเห็นแค่น้ำล้างเท้าเนี่ยใครจะไปคิดว่าน้ำล้างเท้าเนี่ยนะเทน้ำล้างเท้าเนี่ยนางพิจารณาธรรมะได้นะเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่เมื่อบารมีมันถึงที่แล้วเนี่ยเห็นอะไรก็พิจารณาได้หมดเห็นความเกิดความดับเห็นคนตายคนแก่คนตายเห็นคนขายน้ำเข้านาเห็นอะไรก็พิจารณาได้คนมีปัญญานะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อเราได้พิจารณาว่าการเกิดการตายการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารเนี่ยมันทุกข์ทรมานเหลือเกินบางคนก็ได้รับวิบากกรรมแสนสาหัสนะ
บางคนก็ดีเป็นลูกเศรษฐีแล้วก็มาบวชบรรลุง่ายๆก็ไม่ต้องลำบากกากตำอะไรนั่นก็เป็นพื้นฐานกรรมของเขาเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงมายังไงแต่แต่ละคนก็ล้วนมีวิบากกรรมอกุศลกรรมกรรมเก่าติดตัวมาทั้งนั้นใครจะเป็นยังไงใครจะดีจะร้ายยังไงจะลำบากจะลำบนจะเป็นเศรษฐีเป็นยาจกลำบากอ่าเศรษฐีก็บรรลุก็บวชบรรลุพระราชาเจ้าชายก็บวชก็บรรลุยาจกเข็นใจก็บวชก็บรรลุก็มีเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าบุญบารมีของคนแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยสะสมมาเนี่ยเต็มหรือยังถ้าเต็มแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องสละคืนอุปธิทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สละได้นะถ้าบารมีเต็มแล้วเนี่ยก็ต้องหลุดพ้นนะผลที่สุดแล้วบุญบารมีที่สั่งสมมาก็ได้ได้สมความปรารถนาเรื่องของนางปตาจาราเนี่ยนางได้ปัดตั้งความปรารถนาไว้แล้วนางก็ได้ตำแหน่งนั้นคือเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายผู้ทรงพระวินัยแต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าทั้ง6พี่น้องเนี่ยก็ยังเป็นหญิงอยู่นั่นนะก็ไม่มีใครที่จะปรารถนาเป็นผู้ชายเนี่ยก็ก็ไม่ทราบเรื่องนี้ก็ไม่ทราบได้แต่พูดถึงว่าถ้าปรารถนาความเป็นผู้ชายก็สามารถปรารถนาได้ตั้งความปรารถนาได้เพราะเป็นผู้ชายแต่เขาบางคนก็ไม่ได้มีความคิดอะไรไม่ได้บางคนก็บอกว่าเอ่อพอเกิดเป็นผู้ชายแล้วก็จะได้บวชพระผู้หญิงผู้หญิงก็บวชได้สมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยบวชได้แต่บวชยากบวชยากกว่าผู้ชายต้องบวชสงฆ์2 ฝ่ายนะต้องบวชทั้งภิกษุณีสงฆ์บวชทั้งภิกษุสงฆ์บวช2 ฝ่ายถึงจะสำเร็จนะถ้ามีฝ่ายเดียวไม่ได้ฝ่ายภิกษุณีสงฆ์อย่างเดียวไม่ได้หรือฝ่ายภิกษุสงฆ์อย่างเดียวไม่ได้ต้องบวชสงฆ์2 ฝ่ายบวชยากไม่เหมือนผู้ชายชายก็อยากบวชก็บวชเลยปัจจุบันนี้ก็ผู้ชายก็อยากบวชก็บวชได้แต่ผู้หญิงบวชไม่ได้สมัยนี้หมดทำไมจึงหมดเพราะภิกษุณีมีน้อยพอมีน้อยก็หมดสาบสูญนะพอภิกษุณีสาบสูญนี่ก็ไม่สามารถที่จะบวชได้แล้วก็เลยศูนย์ไปเลยก็เลยผู้หญิงก็ไม่สามารถบวชเป็นภิกษุณีได้ในศาสนาเถรวาทนะแต่มหายานเขายังมีบวชกันอยู่ยังมีภิกษุณีแต่เขาก็เป็นมหายานเขาก็เป็นรูปแบบของเขาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเนี่ยได้ฟังธรรมะแล้วก็พิจารณาถึงวัฏฏะสงสารที่มันยาวไกลแล้วมันการเกิดมันก็เป็นทุกข์นะจะเห็นความทุกข์หรือเปล่าถ้าจริงๆแล้วเรื่องความทุกข์ความสุขเนี่ยโดยสภาพเนื้อแท้จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่ามันเป็นทุกข์ทั้งนั้นนะมันไม่มีความสุขนะถ้าถ้ามีความสุขมันเป็นวิปลาสนะมันไม่ใช่ของจริงนะมันเป็นความเข้าใจผิด
อันนี้ก็ต้องพิจารณาลึกซึ้งหน่อยนะจะว่าทำไมแล้วชีวิตเกิดมาก็เพื่อให้เห็นทุกข์นะเพื่อให้เห็นทุกข์ว่าเกิดมาเนี่ยมันเป็นทุกข์นะจึงไม่ควรที่จะไม่ควรยินดีในภพภูมิที่จะไปเกิดแหละก็ให้เบื่อหน่ายคลายกำหนัดในรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยนี่คือความจริงนะสภาวะที่จริงมันเป็นอย่างนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถ้าฟังธรรมะแล้วจะเข้าใจว่ามันเป็นทุกข์ไหมอ่าบางคนบอกไม่เห็นมันเป็นทุกข์อะไรนะก็มีความสุขดีก็เพราะมันยังไม่เกิดนิพพิทาเนี่ยอ่านิพพิทายานมันยังไม่เกิดมันยังไม่เกิดหรือว่ามันยังไม่แก่กล้ามันก็ไม่เห็นนะในเมื่อมันนิพพิทายานมันไม่เกิดมันไม่มีมันไม่เบื่อหน่ายเนี่ยมันก็ไม่เห็นทุกข์นะแต่คนที่เบื่อหน่ายเนี่ยในรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยอันนี้นี่เขาเรียกว่านิพพิทายานเกิดนิพพิทายานมันก็มีน้อยมีมากครับนิพพิทายานแก่กล้าอย่างเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยก็ไปบวชก็บรรลุหรือเอ่อพระราชาทรงพระนามว่ามหากัปปินะแล้วก็พระนางอโนชาเทวีอย่างนี้เป็นต้นถึงแม้กษัตริย์แต่ก็เกิดความเบื่อหน่ายในรูปนามกันหาไม่ยินดีที่จะครอบครองราชสมบัตินะเนี่ยเป็นตัวอย่างว่ามันไม่ใช่ที่จะเอ่อเป็นเศรษฐีแล้วจะยินดีพอใจตลอดไปนะมันก็ไม่ใช่นะเป็นพระราชาก็เบื่อหน่ายง่ายนะไม่ใช่ว่าเอ่อคนที่มีความสุขมีพร้อมทุกอย่างแล้วจะไม่เกิดความเบื่อหน่ายเมื่อบารมีมันเต็มที่แล้วเนี่ยสาวกบารมีญาณเต็มที่แล้วเนี่ยมันก็เกิดเบื่อหน่ายเห็นความทุกข์ในรูปนามขันธ์ห้ามันเจ็บมันปวดมันนั่งนานก็ปวดยิ่งพออายุมากยิ่งเจ็บปวดไปหมดอืมจะลุกจะเหินจะเดินอะไรตัวมันก็หนักเนี่ยนะรูปนามขันธ์ห้ามันเป็นของหนักเนี่ยมันหนักอย่างนั้นแล้วก็ต้องพิจารณาก็เพื่อให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะที่ควรรู้ควรเห็นห้าบารมียังไม่แก่กล้าพอก็สั่งสมเรียกว่าสั่งสมอบรมไว้ในจิตเพื่อบุญบารมีในภพภูมิต่อไปญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเพื่อได้ฟังธรรมะก็ต้องพิจารณาอย่างนี้แหละสภาวะที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนอยู่ตลอดเวลาว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนต้องพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆพิจารณาแล้วก็จะเห็นเองในเมื่อมีความทุกข์ก็กำหนดรู้ทุกข์แล้วก็ไม่ต้องไปตีโพยตีพายไม่ต้องไปอะไรมากก็รู้ไปตามนั้นแหละเพราะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละเดี๋ยวมันกำหนดรู้แล้วทุกข์มันก็ดับไปเองทุกข์มันดับแล้วมันก็ดีกำหนดรู้ทุกข์เพื่อให้ทุกข์มันน้อยเนี่ยถ้าไม่กำหนดรู้ทุกข์มันก็มากแล้วก็เราก็ยึดแบกมันอยู่นั่นเนี่ยแล้วไปทุกข์ยิ่งทุกข์มากก็ยิ่งแบกมากมั่นพื้มากยึดมั่นถือมั่นมากมันก็ยิ่งทุกข์ใหญ่นะทุกข์มันก็มีมากขึ้นแทนที่จะเหมือนเราแบกของหนักนะยิ่งแบกมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งหนักเท่านั้นถ้าเราวางลงบ้างมันก็เบาหรือว่าเราไม่แบกเลยมันก็เบาก็หลุดพ้นมันก็เบานะคนปฏิบัติธรรมเนี่ยจะตัวเบาใจเบาสบายเบาสบายอันนั้นก็เรียกว่าเป็นรถของธรรมะเรียกว่าวิมุตติรถถ้าได้วิมุตติรถคือมันหลุดพ้นเลยนะแล้วมันก็จะเบาสบายเหมือนพระมหากัปปินะท่านเป็นพระราชานะพอบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็จะบอกว่าเบาสบายมันไม่หนักอึ้งไม่ต้องไปรับผิดชอบอะไรไม่ต้องไป
อะไรแหละในเมื่อเราเป็นนักธรรมะฟังธรรมะก็ต้องพิจารณารู้เรื่องนี้บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ก็ขออนุโมทนาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามาฟังธรรมบรรยายในวันนี้ขออำนวยอวยชัยให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงอยู่ยิ่งยืนยาวนานเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยหน้าที่การงานการค้าการขายประสบความสำเร็จรุ่งเรืองก้าวหน้าเจริญด้วยจตุรพิทพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติเจริญงอกงามไพบูรณ์ในธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปขอเจริญพร